สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดิคราฟกับคลิปสอนถักโครเชต์กระเป๋านะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องให้แม่แต่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่แต่จะชวนมาถักกระเป๋าเชือกร่มเป็นทรงกลมนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้จะใช้เชือกร่มเส้นขนาดประมาณ 2.5 มิลนะคะเป็นเชือกร่มตราหงส์นะคะแล้วก็จะใช้เข็มทิวลิปสีทองเบอร์ใหญ่นะคะเป็นด้านเบอร์7ในการถักนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะเริ่มต้นเราจะถักส่วนของก้นกระเป๋าก่อนให้มีลักษณะเป็นวงกลมด้วยลาย F หรือพอ1คอนะคะโดยเราจะทำห่วงเมจิกริงขึ้นมาแล้วถัก F ในแถวแรกจากนั้นค่อยๆขยายขนาดของวงกลมขึ้นไปจนได้ขนาดของก้นกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะเริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมหรือเมจิกริงขึ้นมานะคะซึ่งจริงๆแล้วมีหลายวิธีแม่แต่จะใช้วิธีที่ง่ายๆแบบนี้นะคะก็คือจะใช้วิธีผูกเหมือนเป็นบ่วงวงกลมแบบนี้รอบเดียวนะคะปลายตรงนี้ก็มีไว้เพื่อดึงปรับขนาดของวงกลมนะคะจับให้ออกมาลักษณะแบบนี้จากนั้นก็สอดเข็มเข้าไปใต้ห่วงแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะถักล็อก1ครั้งพร้อมกับถักโซ่2ครั้งตรงนี้ความสูงจะเท่ากับการถัก F หรือพอ1คอเลยนะคะเราจะถัก F รอบห่วงนี้12ครั้งโซ่3นับเป็นครั้งที่1นะคะพันเข็มแล้วแทงเข็มลอดไปใต้ห่วงวงกลมเกี่ยวไหมขึ้นมาถักเข็มทีละ2เส้น2ครั้งเป็นการถัก F นะคะ F ครั้งที่2แล้วต่อไปครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8นะคะ9 10 11และ12นะคะเราก็ถัก F ขึ้นมา12ครั้งนะคะนับรวมโซ่3ไปด้วยนะคะจากนั้นเราก็จะดึงห่วงวงกลมตรงนี้ให้ชิดเข้ามาด้วยการดึงปลายไหมตรงนี้นะคะแล้วดึงปลายไหมให้ชิดเข้ามาให้แน่นนะคะเพื่อปิดรูตรงกลางด้วยนะคะจากนั้นก็เชื่อมติดแถวด้วยการถักเลื่อนห่วงที่โซ่ที่3ของหลักแรกนะคะแทงเข็มไปแล้วเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงแบบนี้นะคะเราก็จะได้วงกลมของแถวแรกแล้วนะคะขึ้นแถวต่อไปเราจะขยายขนาดออกไปในแถวที่2นี้เราจะถักหลักละ2ครั้งด้วยกันนะคะถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทน F หลักแรกทุกๆแถวเลยนะคะจากนั้นก็ถัก F ลงไปหลักละ2ครั้งเริ่มจากหลักนี้เลยนะคะหลักละ2ครั้งเริ่มจากหลักแรกเลยส่วน F ตัวนี้จะเอาไว้ถัก F 1ครั้งคู่กับหลักสุดท้ายนะคะเราถักขยายจำนวนหลักเป็น2เท่าในแถวแรกมี F อยู่12หลักดังนั้นในแถวที่2เราก็จะได้ F 24หลักนะคะ
ถ้าใครไม่ชัวร์ว่าถักครบไหมอาจจะใช้วิธีนับจำนวนหลักด้วยก็ได้นะคะแบบนี้นะคะถัก F หลักละ2 ครั้งมาจนชนตำแหน่งที่เราเริ่มต้นเลยนะคะเมื่อถักหลักละ2 ครั้งมาครบทุกหลักแล้วมาถึงหลักตรงนี้นับแล้วจะได้23หลักนะคะหลักที่24หลักสุดท้ายจะถักลงเพื่อให้เป็นคู่กันกับโซ่3ของหลักแรกนะคะก็จะได้ครบ24หลักของแถวที่2พอดีนะคะก็เชื่อมติดกับโซ่ที่3ของหลักแรกแบบนี้นะคะแถวที่2จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะต่อไปแถวที่3เราจะถักหลักละ1 ครั้งสลับกับหลักละ2 ครั้งนะคะขึ้นต้นแถวใหม่ให้ถักโซ่1 ครั้งแล้วถักหลักแรก1 ครั้งก่อนจากนั้นหลักที่2ให้ถัก2 ครั้งในหลักเดียวนะคะแบบนี้นะคะต่อไปก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมถัก1 ครั้งสลับกับ2 ครั้งนะคะแบบนี้เป็น2 ชุดแล้วนะคะ1 ครั้งสลับกับ2 ครั้ง1 ครั้งสลับกับ2 ครั้งแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะบางส่วนที่ขั้นตอนซ้ำกันแม่แต่จะขออนุญาตข้ามคลิปนะคะก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะถ้าถักมาถูกต้องหลักสุดท้ายจะต้องเป็นหลักที่ถัก1 ครั้งนะคะเราจะถัก2 ครั้งเพื่อเป็นคู่กันตรงนี้ก็จะเป็น2 ครั้งคู่กันกับโซ่3ของหลักแรกนะคะจากนั้นก็แทงเข็มที่โซ่ที่3ของหลักแรกเพื่อเชื่อมติดแถวนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่4นะคะเราจะเพิ่มจำนวนหลักเดี่ยวๆขึ้นไปแถวละ1 ครั้งขยายออกไปเรื่อยๆนะคะแถวที่3มีหลักเดี่ยว1 หลักแล้วต่อไปแถวที่4จะมีหลักเดี่ยว2 หลักเพิ่มขึ้นมานะคะถักโซ่3 ครั้งแทน F หลักแรกจากนั้นถักหลักเดี่ยว2 ครั้งนะคะ1 2แล้วก็ถัก2 ครั้งในหลักเดียวปิดตรงนี้ไว้นะคะตรงนี้ถือเป็น1 ชุดนะคะถักหลักเดี่ยว2 ครั้งแล้วก็ถักซ้ำ1 ครั้งถักในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะเดี๋ยวถักให้ดูอีก1 ชุดนะคะ1 2แล้วก็ถักซ้ำนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะตอนนี้ถักมาจนใกล้จบแถวที่4แล้วนะคะ1 2คู่สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะคะเป็นคู่ที่คู่กับโซ่3ของหลักแรกนะคะแบบนี้แล้วก็ลดห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวกับโซ่ที่3ของหลักแรกก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะขึ้นแถวต่อไปก็ใช้หลักการเดิมเลยนะคะเราจะเพิ่มหลักเดี่ยวจาก1 หลักเป็น2 หลักดังนั้นในแถวต่อไปจะเพิ่มหลักเดี่ยวขึ้นเป็น3 หลักนะคะ1 2 3ถักโซ่ขึ้นไป3 ครั้งแทนหลักแรกจากนั้นก็ถักหลักเดี่ยวบวก1นะคะก็คือ1 2 3นะคะ
ดังนั้นในแถวต่อไปตรงนี้จะเพิ่มเป็น4ครั้ง5ครั้ง6ครั้งขึ้นไปเรื่อยๆตามจำนวนแถวนะคะจากนั้นตรงนี้ก็ถัก2ครั้งวิธีนี้อยากรู้ว่าถักถูกไหมให้สังเกตหลักที่ถักคู่นี้ก็ได้นะคะหลักที่ถัก2ครั้งว่าตำแหน่งอยู่ตรงกลางระหว่างหลักที่ถัก2ครั้งของแถวข้างล่างไหมนะคะสังเกตดูว่าหลักที่ถักคู่2ครั้งจะตรงกันนะคะตำแหน่งนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าถักในช่วงรายต่อไปเราจะต้องมาลงถัก2ครั้งที่ตำแหน่งตรงกลางระหว่างการถักคู่ตรงนี้นะคะ1 2 3 1 2เห็นไหมคะว่าตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะส่วนหลักที่เป็นหลักเดี่ยวๆก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้มี1หลักนะคะหลักเดี่ยวๆในแถวที่3แถวที่4ก็มี2หลักส่วนแถวที่5ก็มี3หลักนะคะเดี๋ยวจะถักให้ดูอีกรอบหนึ่งในแถวถัดไปซึ่งจะมีหลักเดี่ยวๆ4หลักนะคะตอนนี้ก็ถักมาจนใกล้จบแถวแล้วนะคะมีหลักเดี่ยวๆ3หลักแล้วก็ถักคู่กันกับหลักโซ่3นะคะเชื่อมติดแถวนะคะขึ้นแถวใหม่ถักโซ่3ครั้งเหมือนเดิมนะคะจากนั้นเราจะถักหลักเดี่ยวๆบวก1ขึ้นมานะคะ1 2 3เท่ากับแถวข้างล่างแล้วนะคะต่อไป4บวก1ขึ้นมานะคะ1 2 3 4จากนั้นก็ถัก2ครั้งในหลักเดียวนะคะแบบนี้นะคะหลักการขยายขนาดของวงกลมก็คือมีแค่นี้เองนะคะเราก็จะเพิ่มหลักเดียวบวก1ไปทีละแถวนะคะหลักการนี้สามารถถักขยายขนาดของวงกลมออกไปขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้วงกลมจะมีลักษณะสวยนะคะและเมื่อถักขยายขนาดออกไปเยอะๆถ้าเราไม่อยากนับจำนวนหลักเดี่ยวๆนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็มาสังเกตตรงนี้แทนนะคะว่าเราถัก2ครั้งลงไปตรงกลางของหลักที่ถัก2ครั้งในแถวข้างล่างหรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครขี้เกียจนับหรือว่านับแล้วลายตาไม่อยากนับนะคะก็ใช้วิธีการดูว่าถักลงไปตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับใบนี้แม่แต่จะถักเป็นกระเป๋าทรงกลมนะคะก็จะถักขึ้นไปจนถึงหลักเดี่ยวก็คือถักต่อจากเมื่อกี้อีกแถวหนึ่งนะคะให้มีหลักเดี่ยวด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4 5ก็คือ5แถวนะคะแต่ถ้าใครอยากได้กระเป๋าขนาดใหญ่กว่าใบของแม่แต่นะคะก็สามารถเพิ่มขนาดของเพิ่มจำนวนแถวเพื่อเพิ่มขนาดของวงกลมออกไปได้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัดจบเป็นคลิปที่1ก่อนนะคะเนื่องจากว่าในช่วงนี้แม่แต่อยู่ต่างจังหวัดถ้าคลิปยาวเกินไปจะมีปัญหาเรื่องการอัปโหลดนะคะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นการถักขึ้นลายด้านข้างของกระเป๋าเดี๋ยวไปติดตามกันที่คลิปที่2นะคะ